เอามาให้แล้วครับโอ้ thank you ไม่ได้ล้างรถมานานแล้วนะเนี่ยครั้งสุดท้ายก็ล้างตอนที่ผมเกิดก็สัก3 ปีได้แล้วมั้งคำนวณท่าไหนของนายเนี่ยฮะล้างเมื่อครึ่งปีที่แล้วต่างหากไงเล่างั้นเดี๋ยวพ่อล้างตัวรถส่วนชินาสเกะก็ช่วยเช็ดกระจกให้ทีนะฮะเอ็งช่วยล้างที่ฉันอุตส่าห์ทนุถนอมเฮ้ยยายมิสะเอ๊ะรถมีรอยถลอกเพิ่มหรอก็ใช่นะสิเป็นฝีมือเธอใช่ไหมอ๋อใช่เมื่อ3 วันก่อนเผลอไปขุดที่เซ็นทรัลมาฮ่าขอโทษแล้วกันนะไม่ต้องมาขอโทษเลยบังอาจทำเอ็งเจล่าของฉันเป็นแผลสตาเฮ้ยพ่อครับมีอะไรไอ้นั่นมันเรียกว่าอะไรอะคะไม่ที่เป็ดนะชิบแบบนั้นอะที่ปัดน้ำฝนน่ะเหรอมันหักแล้วอะฮะย้านี่มันหักตรงขั้วเลยนะเนี่ยที่ปัดน้ำฝนน่ะเป็นเหมือนคิ้วของเอ็งเจล่าเลยนะจะบอกให้ก็ตอนเช็ดหน้าต่างอะแค่ขยับไม้ดูมันก็หักแล้วอะค่ะขอโทษนะระบำฮาวายจะขอโทษก็ให้มันเต็มใจหน่อยเซ่รอยที่ฉันไปขุดมาเมื่อ3 วันก่อนคือรอยตรงนี้เองเหรอตรงนั้นน่ะรอยที่เธอทำไว้เมื่อเดือนที่แล้วต่างหากรอยเมื่อ3 วันก่อนน่ะอันนี้ต่างหากมีรอยทรงจำเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะสินะความทรงจำแบบนั้นน่ะไม่ต้องสร้างก็ได้จะว่าไปช่วงนี้รถสตาร์ทติดยากไปนะคะฮะจริงเหรอจริงด้วยสิแต่ว่าถ้าแต่ตรงนี้รถก็สตาร์ทติดนะคะนี่แน่อย่าเฮ้ยอย่าเตะแก้มแองเจล่าเซ่แก้มเหรอขอโทษนะแองเจล่าไม่เป็นไรนะจุบุประสาทปะเนี่ยฮะว่ายังไงนะพ่อเขาไม่ใช่เป็นคนประสาทนะคะชินาสเกะพ่อเขาน่ะเป็นคนประสาทมากตั้งหากอ๋อยเฮ้ยแองเจล่าหูหลุดซะแล้วโธ่ไอ้นั่นมันหูเหรอโถรถคันนี้มันก็เก่ามากแล้วนะก็คงอย่างนั้นแหละก็ขับมาตั้งนานแล้วนี่เนาะใจกล้าแล้วก็ซื้อคันใหม่ดีกว่าไหมนะทำใจกล้าแล้วรับเธอเข้าตระกูลไหมก็ดีเหมือนกันนะว่าไงนะโอ๊ยนี่แหละโอ๊ยเจ็บนี่แหละโอ๊ยอะไรนักหนาเนี่ยฮะนี่แหละที่นี่เองเหรอถ้าเอาใบปลิวมาก็จะได้ทิชชู่ด้วยนะว้าวรุ่นนี้แท้ชะมัดเลยเป็นรุ่นที่กำลังขายดีที่สุดในช่วงนี้เลยนะครับขอลองนั่งได้ไหมครับเชิญเลยครับเชิญเลยโหสุดยอดขอลองกินได้ไหมครับไม่อร่อยหรอกนะครับจริงด้วยอ่ะรถใหม่นี่มันดีจริงๆเลยฮะก็ลองขับดูไหมครับผมลองขับดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับพวงมาลัยก็เบากำลังเครื่องก็ดีไม่มีที่ติเลยล่ะครับบอกก็นั่งสบายด้วยเนาะได้กลิ่นแปลกๆมีใครตดใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ผมนะครับไม่ใช่ฉันด้วยนะนั่นก็แปลว่าฮะเป็นธรรมะจริงๆด้วยทำยังไงดีล่ะเนี่ยงั้นขอจอดรถแวะข้างหน้าได้ไหมเพื่อเปลี่ยนเข้าห้องน้ำขอโทษครับขอแวะข้างทางนิดนึงแล้วกันนะครับเชิญครับขอโทษทีนะคะที่ให้รอนานแล้วคุณพ่อล่ะคุณพ่อไปเข้าห้องน้ำอะครับอ๋อเหรอจะว่าไปคุณผู้หญิงก็มีใบขับขี่สินะครับอ๋อใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นคุณผู้หญิงจะลองขับดูบ้างไหมนะครับรถคันนี้นะครับนั่นสินะคะงั้นขอลองขับหน่อยแล้วกันนะคะเป็นไรอ่ะถ้าทางจะไม่อยากนั่งรถที่แม่ขับอะครับจริงๆผมก็ด้วยเสียมารยาทอย่างั้นฉันขับคนเดียวก็ได้อย่ากระจกโอเคเข็มขัดนิรภัยโอเคเอาล่ะออกรถแล้วกันนะเป็นไรอ่ะเป็นไรเนี่ยคือลืมสตาร์ทเครื่องนะครับลืมตรงนี้เองเหรอเนี่ยงั้นก็อีกรอบเลยแล้วกันเนาะ let's go โอ้
รกใช้ได้ไม่เร็วเลยล่ะค่ะอุ๊ยเป็นอะไรไปเนี่ยเบรกเป็นอะไรไปเดี๋ยวสิอ้าวโอ้ เย้โอ้โห เป็นอะไรไปหรือเปล่าคะ ไม่เป็นอะไรหรอก เฮ้ยจริงด้วยไม่เป็นอะไรจริงๆดีนะที่ ช่วยเป็นห่วงฉันหน่อยเซ่ ฮ่าสุดท้ายก็ได้กลับบ้านมือเปล่ามาถึงได้ทิชชู่มาก็เถอะ ช่วยไม่ได้แหละ พอลองคิดดูแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะซื้อรถใหม่เท่าไหร่ด้วยล่ะนะ ทั้งค่าผ่อนบ้านกี่ตั้ง100 ปีนี่เนาะแย่จริง 32 ปีฝ้อย